พูดถึงเป้าหมายว่าอะไรเป็นอะไรมามากแล้วต่อไปนี้จะพูดถึงกระบวนการที่ไปสู่เป้าหมายนั้นทำไมครูบาถึงพูดถึงเป้าหมายก่อนเพราะบางอย่างเรายังเข้าใจผิดกันอยู่ภาษาที่ใช้ในการสื่อสารยังเข้าใจผิดกันอยู่จึงจำเป็นต้องพูดอย่างเช่นเรื่องความสงบคำว่าความสงบเนี่ยความเข้าใจของเราเป็นอย่างไรและความสงบแท้จริงเป็นอย่างไรจำเป็นต้องพูดถึงเป้าหมายแห่งความสงบว่าเป็นลักษณะอย่างไรความสงบอันเกิดจากสมาธิเป็นอย่างไรความสงบอันเกิดจากปัญญาเป็นอย่างไรถ้าเราไม่เข้าใจปุ๊บในการฝึกของเราก็จะผิดเพี้ยนไปเขาเรียกว่าความเห็นหรือความเข้าใจในสิ่งนั้นผิดไปอย่างเช่นว่าเราเข้าใจว่าความสงบต้องเกิดจากการนั่งหลับตาเพียงเท่านั้นนั่งสมาธิเพียงเท่านั้นเราเข้าใจอย่างนั้นเราจึงปฏิบัติเพียงแค่ในรูปแบบพอลืมตาขึ้นมาก็หยุดความเพียรหยุดการปฏิบัติไปออกจากทางเดินจงกรมก็หยุดการปฏิบัติไปนั่นคือความเข้าใจที่ผิดวิธีการดำเนินการปฏิบัติจึงผิดไปด้วยหากเราเข้าใจถูกว่าความสงบที่แท้จริงนั้นสงบจากสิ่งใดสงบจากอะไรตามลำดับลงไปสงบตามลำดับขั้นลงไปเหมือนอุณหภูมิแห่งไฟที่ลดลงไปจนเหลือเป็นความเย็นไม่ใช่ว่าจะเป็นร้อนแล้วเป็นเย็นเลยทันทีไม่ใช่คือลดระดับตามลำดับขั้นลงไปความสงบก็เช่นกันจะสงบตามลำดับขั้นตามเหตุตามผลมันลงไปเรียกว่าสงบตามเหตุปัจจัยความสงบที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไรถ้ายังเข้าใจว่าความสงบต้องเกิดจากการนั่งสมาธิเพียงเท่านั้นเราลองมองดูพระพุทธเจ้ามองดูเหล่าพระอัครสาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดถึงความสงบแล้วโดยเฉพาะพระพุทธองค์เองท่านก็ไม่ได้นั่งหลับตาอยู่เสมอไปแต่ท่านกล่าวว่าท่านเป็นผู้มีความสงบทุกขณะจิตเห็นไหมว่าความสงบนั้นไม่ได้เกิดจากการนั่งหลับตาเพียงเท่านั้นแต่การนั่งหลับตาการทำสมาธิเป็นการฝึกเพื่อเข้าถึงความสงบเช่นกันการเดินเพื่อเข้าถึงความสงบเช่นกันการดำรงสติโดยอาศัยกรรมฐานต่างๆเพื่อเข้าถึงความสงบเช่นกันเห็นไหมต้องเข้าใจให้ถูกก่อนเมื่อเราเข้าใจถูกต้องแล้วจึงไปสู่การปฏิบัติเมื่อก่อนตัวครูบาเองเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมต้องมุ่งไปสู่ความสงบเพียงเท่านั้นจึงรังเกียจความไม่สงบเช่นกันพวกเราทุกคนเป็นหมดเลยนักปฏิบัติธรรมทุกคนเป็นอย่างนี้คือมุ่งไปสู่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะเราหนีจากทุกข์
เรารังเกียจทุกข์เนี่ยเราจึงพยายามหนีจากมันเพราะเราเข้าใจว่าไอ้ความไม่สงบนั่นแหละคือความทุกข์ความวุ่นวายต่างๆคือความทุกข์เราจึงพยายามหนีไปว่าหวังว่าความสงบจะเกิดขึ้นในใจเพื่อจะเกิดความสุขขึ้นมาเนี่ยพอฝึกไปฝึกมาจิตไม่สงบก็รู้สึกเหนื่อยล้าเกียจค้านเนี่ยความภาคเพียรที่เคยมีก็เสื่อมถอยไปพอยิ่งปฏิบัติไปยิ่งวุ่นวายยิ่งไม่สงบพอยิ่งไม่สงบยิ่งไม่อยากปฏิบัติอะไรยิ่งไม่ปฏิบัติอะไรยิ่งไม่พบความสงบเลยนะมันเป็นอย่างนี้มันเป็นไปตามเหตุมันอย่างนี้ทุกวันนี้นะครูบาเข้าใจแล้วว่าการปฏิบัติเป็นไปเพื่อสิ่งใดนะไม่ได้มุ่งไปสู่ความสงบเพียงอย่างเดียวนะแต่เป้าหมายเราเปลี่ยนไปเป้าหมายเมื่อก่อนมุ่งไปสู่ความสงบเท่านั้นแต่ปัจจุบันนี้เป้าหมายเราเปลี่ยนไปการปฏิบัติของเราไม่ได้มุ่งไปสู่ความสงบเหมือนเดิมอีกแล้วนะแต่การปฏิบัติของเราเป็นไปเพื่อเรียนรู้ทั้งความไม่สงบและความสงบเช่นกันนะเป็นผู้เฝ้าดูสภาวะธรรมทั้งสุขและทุกข์นะโดยเฉพาะทุกข์นี่แหละยิ่งไม่สงบเท่าไหร่นี่แหละยิ่งมีปัญญามาก เพราะเราจะได้เรียนรู้ว่าไอ้ที่มันไม่สงบนี่มันเกิดขึ้นเพราะเหตุใดไม่ใช่มุ่งอยากเอาแต่ความสงบอย่างเดียวเลยใจเนี่ยที่ไม่เกิดการยอมรับย่อมวุ่นวายใจที่มันไม่ยอมรับเพราะมีตัณหาเป็นเชื้อมีตัณหาเป็นเจ้าของใจมีความอยากนั่นแหละอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอยากให้มันเป็นอย่างนี้อยากให้มันสงบไม่อยากให้มันวุ่นวายเข้าใจไหมไอ้ตัวตัณหาตัวนี้แหละเรียกว่าเจ้าผู้ของใจเราไม่รู้จักมันเลยนะเราปล่อยให้มันบงการบัญชานะชี้นำอยู่เสมอนะเมื่อไหร่ก็ตามเราเห็นโทษของตัณหาคือเห็นโทษของความอยากในใจเราจะเป็นผู้ถอยออกมาจากมันนะอ้าวมันอยากได้อะไรก็ปล่อยมันเราจะเฝ้าดูมันเป็นผู้เฝ้าดูความอยากในใจตนเองโดยที่ไม่ไหลไปการที่เราไม่ไหลไปกับอากัปกิริยากับอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในจิตนะการที่คำว่าเราเนี่ยหมายถึงผู้รู้เนี่ยไม่ไหลไปกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในจิตนะไอ้ผู้รู้ที่มันรู้อยู่เนี่ยที่มันเห็นอยู่รู้อยู่สัมผัสอยู่รับรู้รับทราบอยู่นะอะไรเกิดขึ้นมันก็รู้อยู่แต่มันไม่ไหลไปคำว่าไม่ไหลไปคือไม่เข้าไปร่วมนะไม่เข้าไปมีไปเป็นปล่อยให้ธรรมชาติของกิเลสมันทำงานของมันปล่อยให้ธรรมชาติของขันธ์มันทำงานของมันปล่อยให้ธรรมชาติของสภาวะธรรมให้มันทำงานของมันมีสติรักษาจิตเฝ้าดูมันคำว่าเฝ้าดูนะไม่ใช่เข้าไปจัดการเข้าใจคำว่าเฝ้าดูไหมเฝ้าดูมันไม่เข้าไปบงการไม่เข้าไปตัดสินไม่เข้าไปบังคับบัญชามันเฝ้าดูมันทำไมเฝ้าดูมันเปลี่ยนไปนะความปรารถนาที่มันมากขึ้นจงเฝ้าดูที่มันเปลี่ยนไปหากความปรารถนานั้นขยับลดลงหรือเพิ่มขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย
ถ้ามันเพิ่มขึ้นได้มันก็ลดได้นะถ้ามันลดได้มันก็หมดได้จงเฝ้าดูมันจนมันหมดไปเนี่ยการมีสมาธิการมีสติเฝ้าดูอากัปกิริยาของจิตนะนั่นเรียกว่าวิปัสสนาหรือเรียกว่าสังเกตสิกติสิกติเฝ้าดูนะสังเกตดูนะท่านเรียกว่าเฝ้าดูความจริงตามความเป็นจริงคือเฝ้าดูสภาวะธรรมนั่นแหละนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจเราจงเฝ้าดูอารมณ์ในใจเราจงเฝ้าดูความคิดในใจเราจงเฝ้าดูเวทนาในใจเรานะหากมันเปลี่ยนแปลงไปได้แม้เพียงเล็กน้อยมันย่อมหมดได้เช่นกันนะให้คาดคะเนได้เลยอย่าไหลเข้าไปเป็นมันอย่าไหลเข้าไปผสมกับมันนี่คืออำนาจของสมาธินะเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วจะเกิดการเฝ้าดูอย่างนี้ถ้าจิตยังไม่เป็นสมาธินะมันเห็นแป๊บเดียวปุ๊บมันก็จะไหลเข้าไปเป็นสิ่งนั้นทันทีไหลเข้าไปเป็นไหลเข้าไปผสมจะไม่สามารถถอนตัวออกมาจากอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนั้นได้จะสำคัญว่าอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนั้นเป็นเราขึ้นมาทันทีนี่เพราะจิตไม่มีสมาธินะสมาธิจึงมีความสำคัญต่อการเรียนรู้สภาวะธรรมมากหากสมาธิยังไม่มีนะสิ่งที่เราเรียนรู้รับทราบทั้งหมดภายในจิตใจเรานั้นจะกลายเป็นความฟุ้งซ่านเป็นจินตนาการเป็นความฟุ้งซ่านนะจะสำคัญว่าความคิดทั้งหมดนั้นเป็นปัญญาเมื่อไหร่ก็ตามหากเรามีสมาธิเนี่ยผู้รู้หรือจิตเนี่ยจะแยกตัวออกมาจะเห็นความคิดเป็นความคิดจะมีสิ่งหนึ่งที่เฝ้าดูความคิดอยู่นะพอพูดมาถึงจุดนี้มันก็ยากนะยากที่จะอธิบายให้คนที่ยังไม่เกิดสมาธิเข้าใจหลักการนี้แต่ผู้ที่เคยเกิดสมาธิขึ้นมาบ้างในใจนะย่อมชัดเจนย่อมเข้าใจอย่างชัดเจนในสิ่งที่ครูบาพูดว่ามันมีสิ่งหนึ่งอยู่ที่เฝ้าดูความคิดเฝ้าดูอารมณ์อยู่แม้เกิดเพียงชั่วขณะหนึ่งก็ตามขอเพียงแค่เกิดเพียงแค่ชั่วขณะหนึ่งก็ตามยังพอที่จะคาดคะเนได้ว่ามันมีสภาวะหนึ่งที่เฝ้าดูอากัปกิริยาต่างๆอยู่โดยไม่ผสมเข้าไปนะหากสิ่งนี้มั่นคงขึ้นมาล่ะเรียกว่าสมาธิมั่นคงนะมีความมั่นคงนะในสมาธิเรียกว่าอนันตริยสมาธินะอันนั้นไม่มีประมาณคำว่าอนันต์นับไม่ได้คือมากนะไม่มีประมาณเป็นผู้มีสมาธิเต็มพูดง่ายๆว่าเต็มภูมินะใช้คำว่าเต็มภูมิแห่งสมาธินั้นนะทีนี้แหละจะเกิดการเรียนรู้รูปและนามนี่คือหลักการนะโครงสร้างในการฝึกปฏิบัติทีนี้มาเจาะลึกลงไปในรายละเอียดว่าทำอย่างไรจึงจะเกิดสมาธิเต็มภูมินี่แหละกระบวนการทำอย่างไรสมาธิตัวนี้ถึงจะมีมากขึ้นท่านจึงมีกรรมฐานมากมายอย่างที่เรารู้จักในตำรับตำราหรือที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนก็มีอยู่40 อย่าง 40 อย่างนั้นมีอะไรจงไปศึกษาเอาเองไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมดรู้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง
ก็ใช้ได้นะในวัดนี้เนี่ยในกลุ่มเรานี้ยกกรรมฐานคืออานาปานสติเป็นกรรมฐานคือการกระทำเป็นฐานมีสิ่งนี้แหละเป็นฐานในการกระทำนะคือฝึกกรรมฐานตัวนี้แหละคืออานาปานสติอานาปานสตินี่คืออะไรคือการมีสติรู้ลมเข้ามีสติรู้ลมออกอยู่เสมอทำอย่างนี้ซ้ำๆซากๆนะนี่เรียกว่ากรรมฐานคือการกระทำโดยสร้างฐานตัวนี้ขึ้นมาฐานของใจคือใช้ตัวเนี้ยเป็นฐานของใจใช้อานาปานสตินี่เป็นฐานของใจเป็นฐานระลึกรู้ของจิตฟังให้ดีนะใช้ลมหายใจเป็นฐานระลึกรู้ของจิตประหนึ่งเปรียบจิตเหมือนควายนะเปรียบสติเหมือนเชือกผูกควายเปรียบหลักเหมือนลมหายใจเรียกว่าอานาปานหลักที่มัดควายนะเราจะไม่ให้ควายเนี่ยไปนอกเขตที่เราควบคุมไว้คือหลักลมหายใจเนี่ยเป็นเหมือนหลักเป็นเหมือนฐานของมันนั่นคือใจกลางมันไปก็ไปได้ไม่เกินหลักนี้นะมีสติคือเชือกที่ผูกกับควายไว้ไม่ปล่อยให้ควายไปตามอำเภอใจของควายเพราะอะไรเพราะควายตัวนี้ยังไม่รู้จักอะไรควายที่ยังไม่ถูกฝึกย่อมใช้งานไม่ได้จิตก็เช่นกันจิตดวงใดก็ตามจิตใครก็ตามจิตอะไรก็ตามหากยังไม่ถูกฝึกย่อมเป็นภัยย่อมไม่รู้ว่าอะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษนะจิตดวงไหนจิตบุคคลใดที่ยังไม่ถูกฝึกนะย่อมเป็นโทษจิตดวงใดที่ถูกฝึกไว้ดีแล้วย่อมนำสุขมาให้นะนี่เป็นเหตุเป็นผลของมันอย่างนั้นนะจึงจำเป็นต้องฝึกอบรมจิตนะก่อนจะฝึกควายนะจะฝึกให้มันใช้งานได้จะฝึกให้มันเข้าแอกเข้าไถฝึกขี่ฝึกอะไรก็ตามจะสอนมันได้ต้องคุมมันได้จิตก็เช่นกันหากยังคุมมันอยู่กับลมไม่ได้ฝึกมันไม่ได้ฟังให้ดีนะหากยังคุมจิตอยู่กับฐานไม่ได้คือลมหายใจถ้าคุมมันอยู่กับลมไม่ได้ฝึกมันไม่ได้เพราะมันจะไหลไปเสมอนะมันไม่ได้ฝึกง่ายเหมือนฝึกควายนะฝึกจิตนะไม่ได้ฝึกง่ายเหมือนฝึกควายจิตดวงใดก็ตามหากยังควบคุมไม่ได้ยังบังคับให้มันอยู่กับลมไม่ได้ฝึกมันไม่ได้นะควายก็เหมือนกันหากเชือกที่สนตะพายมันอยู่นั้นคุมมันไม่ได้ดึงมันไม่อยู่ฝึกมันไม่ได้กำลังมันเยอะนะกำลังมันเยอะมากถ้ามัดมันไม่อยู่ดึงมันไม่อยู่ฝึกมันไม่ได้เหมือนกันควายนะเข้าใจไหมจิตก็เช่นกันสมถะนะอันเกิดขึ้นในลมหายใจนี้จึงมีความสำคัญการรู้ลมเข้ารู้ลมออกนะมีสติกำหนดรู้ลมเข้ามีสติกำหนดรู้ลมออกนั้นจึงเป็นสาระสำคัญเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักภาวนานะนี่เป็นหนึ่งในการฝึกจิตนะฝึกให้มันเชื่องฝึกให้เห็นมันควบคุมมันได้เมื่อมันออกไปรู้สึกนึกคิดสิ่งใดก็กลับมาที่ลมหายใจเมื่อมันออกไปคิดนึกสิ่งใดก็กลับมาที่ลมหายใจนะการที่มันไหลออกไป
โดยที่เราตามมันไม่ทันนั่นเรียกว่าเชือกขาดถ้าเป็นควายก็เหมือนแบบเชือกมันขาดไปนะหามันไม่เจอก็ต้องออกตามหามันเจ้าของควายเนี่ยออกตามหามันนะมันไปไหนพอหามันเจอแล้วก็ดึงมันกลับมาเหมือนกันเลยไม่ต่างกันนะเหมือนกับฝึกสัตว์เลยฝึกจิตเนี่ยพระพุทธเจ้ายังเปรียบอุปมาอุปไมยไว้ว่าการฝึกจิตเนี่ยเหมือนกับฝึกสัตว์นะท่านสนทนากับคนเลี้ยงม้าท่านฝึกม้าควรฝึกอย่างไรเห็นไหมถ้าตัวไหนสอนง่ายตัวไหนฟังง่ายเนี่ยก็ฝึกมันด้วยอาหารอันโอชะฝึกดีไม่ทรมานนะมันฟังง่ายถ้าตัวไหนมันสอนยากก็ทรมานมันให้มันงดอาหารงดน้ำงดอาหารทรมานมันเหมือนกันไหมเหมือนกับที่เรากำลังฝึกจิตไหมบางทีเนี่ยมันฝึกยากกามราคะเล่นงานเนี่ยมันฝึกยากมันจะเอาให้ได้ในอารมณ์ที่มันต้องการก็ต้องอดอาหารผ่อนอาหารอดหลับอดนอนทรมานมัน เห็นไหมแต่ถ้าตัวไหนฝึกง่ายๆก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะพวกนี้ไม่ดื้อแต่ละจิตแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนก็ดื้อสุดๆทรมานสุดๆก็ยังไม่ยอมนะเหมือนกับสัตว์เลยเห็นไหมเราต้องรู้จักมันก่อนนะไอ้จิตใจเราเนี่ยเราต้องรู้จักมันต้องควบคุมมันได้นะก่อนจะควบคุมมันได้ต้องเห็นมันต้องรู้จักมันว่ามันคืออะไรไอ้ตัวที่มันวิ่งไปรู้นั่นรู้นี่เห็นไหมเดี๋ยวมันก็วิ่งไปรู้เรื่องนั้นเดี๋ยวมันก็วิ่งไปรู้เรื่องนี้เดี๋ยวมันก็วิ่งกลับมารู้เรื่องตัวเองเดี๋ยวมันก็วิ่งไปอดีตเดี๋ยวมันก็วิ่งไปอนาคตโอ้เห็นมันแล้วเห็นมันแล้วไอ้นี่แหละพอมันวิ่งไปชนสิ่งใดมันไปรับรู้รับทราบสิ่งใดสิ่งนั้นนะให้คุณและให้โทษเสมอเดี๋ยวมันคิดถึงศัตรูอะไรเกลียดเขาทีนี้อ้าวตอนไม่คิดถึงตอนมันไม่ไปรู้เรื่องพวกนี้ไม่เคยมีอารมณ์นี้เกิดขึ้นเลยตอนไม่คิดถึงเรื่องนี้ไม่เคยมีอารมณ์นี้เกิดขึ้นเลยไม่คิดถึงสรีระอันงดงามไม่คิดถึงร่างกายที่ตัวเองเคยพึงพอใจไม่เคยเกิดอารมณ์กามขึ้นเลยพอมันระลึกนึกถึงปุ๊บทำไมเกิดกามขึ้นเห็นแล้วเห็นมันแล้วรู้แล้วเริ่มจับทางมันถูกแล้วนี่เรียกว่าการกระทบเรียกว่าผัสสะนะอายตนะต่างๆกระทบเข้าใจคำว่าการกระทบไหมนะสิ่งใดก็ตามที่มันกระทบมาแล้วส่งมาหาจิตรับรู้รับทราบนะนี่เรียกว่าการกระทบจิตนี่เป็นผู้รับรู้รับทราบนะถ้าเราอบรมมันได้ฝึกให้มันรู้ว่าอะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษนั่นแหละถึงจะเป็นสาระเป็นความสำคัญของการฝึกนะทีนี้เราเริ่มเห็นตัวนี้เราจะฝึกตัวนี้แหละไอ้ที่มันรู้ลมเข้ารู้ลมออกนี่แหละสักพักมันก็วิ่งไปรู้อย่างอื่นอย่าเพิ่งให้มันวิ่งไปจำไว้นะอย่าให้มันวิ่งไปถ้ามันวิ่งไปแล้วรู้ว่ามันวิ่งไปจงกลับมาพามันกลับมาเนี่ยให้เห็นเลยว่ามันเหมือนเด็กจิตเนี่ยเหมือนเด็กนะสติเป็นเหมือนพ่อแม่เป็นเหมือนพี่เลี้ยงเด็กเป็นเหมือนครูเป็นเหมือนอาจารย์เป็นเหมือนกัลยาณมิตรนะเป็นเหมือนบิดามารดาสติตัวนี้นะเมื่อสตินะเห็นว่าจิตไหลออกไปตอนที่มันไหลไปมันไม่เห็นหรอกมันจะไปเห็นอีกทีหนึ่งคือว่ามันไม่อยู่ฐานแล้วอ้าวมันออกจากลมไปตั้งแต่เมื่อไหร่ถูกไหมเราเฝ้าเนี่ยเจตนาเราเนี่ยตั้งใจอยู่ว่าเราจะมีสติรู้ลมเข้ารู้ลมออกรู้ลมเข้ารู้ลมออกอยู่เสมอแ
แต่สักพักหนึ่งไอ้ที่รู้ลมอยู่มันหายไปไหนนู่นมันลมแปมปอมแปมปุมแปมปุมไปนู่นไม่นู่นไปเรื่องอะไรบ้างไปรู้ทีอ้าวโอ้โหคิดมาถึงนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยให้เราหายใจเข้าลึกๆกำหนดลมหายใจเข้าลึกๆให้สุดปอดเลยกั้นไว้กั้นไว้กั้นมันจนใจจะขาดนั่นแหละกั้นไว้กำหนดจิตรู้ว่าไม่หายใจอยู่นะลมมาถึงไหนกำหนดรู้มันจนใจมันจะขาดก็รู้แล้วให้ปล่อยลมนั้นคายออกมามีสติตามรู้รายละเอียดที่มันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ที่ลมกำลังเคลื่อนไหวอยู่ทำซ้ำเข้าไปอีกนะทำซ้ำเข้าไปอีกจนกว่ามั่นใจแล้วว่าสตินี้มีกำลังเพิ่มขึ้นมานะแล้วก็ปล่อยลมนั้นเป็นธรรมดาเป็นปกติเหมือนเดิมแล้วก็เฝ้าดูมันนะสักพักมันไปแล้วนะมันไปแล้วปัญหาอีกปัญหาหนึ่งของนักภาวนาคือภาษาที่มันกล่อมตัวเองอยู่คือเสียงคำพูดตัวเองเนี่ยที่มันพยายามสอนตัวเองว่าเนี่ยนี่ลมกำลังเข้าอยู่เราเห็นอยู่ว่าลมกำลังเข้านะเนี่ยนี่มึงกำลังพูดอะไรเนี่ยนู่นมันไปอย่างนั้นก็มีนะเอาไปเอามาไปฟุ้นวายกับเสียงไอ้เสียงที่กำลังพากอยู่นั้นหากใครมีปัญหาตรงนี้นะใครที่มีปัญหาตรงนี้จงใช้คำบริกรรมพุทโธเท่านั้นนะถ้ามันมีเสียงพากจำไว้นะเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีเสียงพากเกิดขึ้นกับเราหากมันจะพูดให้มันพูดเพียงแค่พุทกับโธพูดโธพูดโธให้นึกเป็นพุทกับโธลมเข้าเมื่อไหร่ให้นึกคำว่าพุทลมออกเมื่อไหร่ให้นึกคำว่าโธไอ้ปัญหาความฟุ้งซ่านจากภาษาในหัวเราจะหมดไปมันจะเหลือเพียงแค่พุทกับโธที่ปรากฏขึ้นเนี่ยถ้ามันยังคิดอยู่ไอ้พวกนี้ดื้อมันจะมีประเภทที่แบบนะจับไม่อยู่มันจะชอบคิดนะขนาดพุทโธอยู่มันก็ยังคิดเป็นเรื่องเป็นราวนะมีเทคนิคเพิ่มนะมีเทคนิคเพิ่มเทคนิคมีอะไรบ้างนะหนึ่งขยับนะขยับมือสร้างความรู้สึกตัวขึ้นมานะขยับมือกางมือมาแบมือมารู้ว่าแบมือกางมือมารู้ว่าแบมือกำหนดรู้การเคลื่อนไหวขยับกำแบกำแบมีสติกำแบเมื่อมีสติมากขึ้นก็ปล่อยให้มือนี่เป็นธรรมชาติแล้วก็โฟกัสที่ลมต่อแต่เราใช้ตัวนี้เป็นเพียงแค่เทคนิคนะเทคนิคหนึ่งเพื่อเรียกสติให้ชัดขึ้นหากยังไม่หยุดอีกนะให้ลุกไปเดินนะให้ลุกไปเดินก้าวซ้ายพุทก้าวขวาโทก้าวซ้ายพุทก้าวขวาโทนะจงสังเกตว่าการกระทำแบบไหนเรามีสติมากแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นใช้รูปแบบเดียวกันไม่ได้จงสังเกตว่าเราทำแบบไหนแล้วเราอยู่กับฐานอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจได้นานได้ดีชัดเจนนะจงฝึกตัวนั้นให้มากฝึกให้มันมากขึ้นนะถ้ามันยังฟุ้งซ่านอยู่ให้เปลี่ยนลมหายใจเป็นหายใจถี่เร็วนะถ้าลมปกติมันยังไม่สามารถที่จะรู้สึกตัวเท่าทันได้จงเปลี่ยนลมหายใจนะใช้ลมยังไงหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นพุทโธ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 มันจะเหนื่อยมันจะอึดอัดนะเมื่อไรก็ตามลมที่เราเปลี่ยนไปไม่ใช่ลมปกติย่อมทำให้เรารู้สึกอึดอัดแน่นเป็นธรรมดานะไม่แปลก
ต่อให้มันอึดอัดให้มันแน่นก็ตาม หากมันมีสติรู้สิ่งนั้นอยู่ใช้ได้ อย่าไปสนใจว่าพอทำแล้วร่างกายเนี่ยแน่นอึดอัดอย่างนั้นอย่างนี้จงอาศัยความอึดอัดความแน่นนั้นดูตัณหาในใจดูความไม่พอใจนะอย่าไปสำคัญมั่นหมายนะว่าเป็นสิ่งดีสิ่งเลิศสิ่งประเสริฐนะอย่าไปเข้าใจว่าสภาวะพวกนี้เป็นสภาวะจะทำให้เรานะปฏิบัติมาถูกแล้วเมื่อเราก็ตามเราเข้าใจว่ามันดีนั่นคือความหลงเมื่อเราก็ตามเราเข้าใจว่ามันดีคือความหลงหลงว่าเราปฏิบัติถูกต้องจงอย่าไปจมปักอยู่กับความถูกหรือความผิดในการปฏิบัติธรรมฟังให้ดีนะอย่าไปจมปักอยู่ในความถูกหรือความผิดในการปฏิบัติธรรมจงโฟกัสเพียงแค่ว่ารู้หรือไม่รู้เท่านั้นเรารู้ทันมันอยู่ไหมถ้าเรารู้ทันมันอยู่ใช้ได้นะถ้าเรารู้ไม่ทันมันใช้ไม่ได้สตินี้เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับนักภาวนานะหากสติไม่มีกำลังเราจะไม่สามารถรู้เท่าทันจิตได้ไม่สามารถรู้เท่าทันอากัปกิริยาของจิตได้ไม่สามารถรู้ทันสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปได้นะหากสติไม่ต่อเนื่องการรู้นั้นก็จะขาดช่วงเข้าใจคำว่ารู้ขาดช่วงไหมรู้ไม่ประติดประต่อรู้ไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวเรียกว่าสมาธิสั้นเรียนไม่เคยจบสักอย่างเนี่ยเหมือนดูเรื่องนี้ปุ๊บยังไม่ถึงไหนเลยโดดไปเรื่องนี้อีกแล้วจึงไม่รู้เลยว่าเรื่องนี้คืออะไรนั่นเรียกว่าไม่มีสมาธิเรียกว่าสมาธิสั้นเนี่ยสิ่งที่รู้จึงกลายเป็นความฟุ้งซ่านเห็นไหมคนที่มีสมาธิย่อมไม่มีความฟุ้งซ่านจำไว้นะหากมันยังคิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ฟุ้งนั้นเรื่องต่างๆอยู่ไม่มีสมาธิหรอกนะเขาเรียกว่านิวรณ์จะไม่มีในสมาธิความฟุ้งซ่านนั้นเป็นหนึ่งในนิวรณ์นะประหนึ่งความสว่างย่อมไม่มีในความมืดความมืดย่อมไม่มีในความสว่างมันเป็นข้าศึกซึ่งกันและกันเข้าใจไหมมันเป็นกฎธรรมชาติกฎตายตัวเลยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นข้าศึกซึ่งกันและกันเมื่อไรก็ตามมีแสงสว่างย่อมความมืดย่อมอยู่ไม่ได้เมื่อไรก็ตามมีความสะอาดความสกปรกย่อมอยู่ไม่ได้มันเป็นข้าศึกซึ่งกันและกันอย่างนี้สมาธิกับนิวรณ์จึงเป็นข้าศึกซึ่งกันและกันตั้งอยู่ด้วยกันไม่ได้จะเรียกว่าตัวเองมีสมาธิไม่ได้หากมันยังฟุ้งซ่านอยู่นะเข้าใจไหมถ้ามีสมาธิจิตจะไม่ฟุ้งซ่านไม่วุ่นวายเขาเรียกว่าสงบนะสงบลงเมื่อจิตสงบการเรียนรู้สิ่งใดจึงชัดเจนประหนึ่งน้ำที่มันนิ่งสมาธินี่เหมือนการทำน้ำให้มันนิ่งนะถ้าน้ำไม่นิ่งเนี่ยกลับไปนี้นะกลับไปที่กุฏิลองเอามือเนี่ยไปแกว่งน้ำในถังนะแล้วชะโงกหน้าลงไปดูว่าเราจะเห็นอะไรชัดเจนไหมในถังน้ำนะเราจะเห็นหน้าตัวเองชัดเจนไหมเห็นตาตัวเองชัดเจนไหมเห็นหูเห็นใบหน้าลักษณะใบหน้าตัวเองชัดเจนไหมถ้าน้ำนั้นมันกระเพื่อมอยู่เราก็จะได้แต่เดาว่าโอ้นี่หูนี่คงเป็นหูละมั้งนี่คงเป็นตาละมั้งคงเดาเอาเนี่ยแต่เมื่อไหร่ก็ตามเราประคับประคองน้ำนั้นให้มันนิ่งไม่กระเพื่อมแม้แต่น้อยใสด้วยศีลนิ่งด้วยสมาธิหน้าก็หน้าใบเดิมนั่นแหละเงาก็เงาเดิมนั่นแหละในน้ำนั้นแต่การเห็นของเราจะเปลี่ยนไป
การเห็นจะไม่เกิดการด้นเดาจะไม่เกิดการจินตนาการไม่เกิดการเข้าใจเองว่าอ๋ออันนี้คงเป็นอย่างนี้แหละอันนี้คงเป็นอย่างนี้แหละไม่มันจะเห็นเท่าที่มันปรากฏเลยเห็นชัดเลยศีลเป็นเหมือนการทำน้ำให้มันใสสมาธิเหมือนกับการทำน้ำให้มันนิ่งนะสองสิ่งนี้นะถ้ามีอยู่ในนักภาวนาย่อมรู้หลักธรรมนะการเรียนรู้ธรรมะจึงเป็นการเรียนรู้นะความจริงที่ปรากฏขึ้นไม่ใช่การคิดนึกเข้าใจคาดหมายคาดคะเนนะเราจงเป็นผู้เฝ้าสังเกตสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นความคิดนะจงอย่าเข้าไปผสมกับมันคืออย่าไปเชื่ออย่าเข้าไปเป็นมันนะบางทีได้ยินเสียงอะไรก็เอาแล้วนะคิดไปอีกแล้วนะนั่งภาวนาอยู่เนี่ยแทนที่จะอยู่กับลมหายใจอยู่กับหลักกรรมฐานของตนเองได้กลิ่นเหม็นๆมากลิ่นอะไรวะกลิ่นนี้ไม่คุ้นนะกลิ่นเหมือนศพเน่ากลิ่นเหมือนซากศพโอ้เจ้ากรรมนายเวรนู่นนี่คือความปรุงแต่งเขาเรียกว่าคิดเอาเองคาดคะเนเอาเองจะมีใครบ้างไหมที่รับรู้กลิ่นเพียงเท่าที่กลิ่นมันกระทบมันเหม็นก็รู้ว่าเหม็นและไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนั่นแหละช่างมันเถอะไม่ปรุงต่อไม่จินตนาการต่อไม่ด้นเดาไม่พยายามหาว่ามันคืออะไรแต่รับรู้มันเท่าที่มันกระทบนะไอ้ความสงสัยที่กำลังก่อตัวขึ้นมาจึงพังไปจึงเกิดเป็นความสงบกลับมาสู่ฐานเหม็นก็เหม็นไปนะไม่รู้ว่ามันคือกลิ่นอะไรก็ไม่รู้ก็ช่างมันแต่ถ้าได้กลิ่นส้มตำก็ยังพอเดาได้อ๋อกลิ่นส้มตำเพราะมีสัญญาอยู่นะยังพอเทียบเคียงได้หากยังไม่รู้ว่ามันคือกลิ่นอะไรก็ยังไม่รู้ว่ามันคือกลิ่นอะไรไม่เดาเอาเองไม่ห่อหมกไปนะไม่เหมือนหนังอย่าไปทำตัวเหมือนหนังจีนจอตั้งที่เอาไปเองเนี่ยนะเข้าใจไหมคิดเอาเองจินตนาการเอาเองเข้าใจเอาเองจงรับรู้นะสภาวะต่างๆที่กระทบกับเราเท่าที่มันปรากฏเท่านั้นแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปจงเฝ้าดูมันเกิดและมันดับบางคนนี่บ้าความฝันบ้ากับจินตนาการตัวเองฝันฝันเห็นเราเนี่ยบางคนนะเขาฝันเห็นครูบาเนี่ยไปกอดผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่าท่อนบนเนี่ยใส่อังสะท่อนล่างใส่กางเกงยีนว่าอย่างนั้นทักมาหาเราทักมาครูบาสึกแล้วหรือว่าอย่างนั้นคิดดูดินั่นความฝันมันนั่นน่ะนะมันเอาความฝันมันมายัดเยียดให้เราเฉยเลยมันบ้าไหมล่ะคนนี่เนี่ยระวังให้ดีแม่เพราะอะไรเพราะเราบ้าไปกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยบางคนนี่ทุกข์ไปกับความฝันโดยเฉพาะฝันเห็นญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้วนะฝันเห็นแม่เห็นพ่อเห็นตาเห็นยาย เห็นคนที่ล่วงลับไปแล้วตื่นมาร้องห่มร้องไห้เพราะอะไรเพราะฝันว่าญาติพี่น้องตัวเองนั้นไม่มีอาหารจะกินนะลาภพระเกิดขึ้นแล้วทีนี้นะถ้าฝันอย่างนี้ดีหน่อยเพราะอะไรเพราะว่าพระจะได้ฉันทีนี้เขาก็จะเริ่มไปซื้อของมาถวายพระ ช่วยเขาอยากให้ญาติพี่น้องเขาได้กินแต่ความหมายไม่ใช่ตรงนั้นที่ครูบากำลังพูดครูบากำลังบอกว่าเรากำลังบ้ากับความคิดตอนเราหลับ
ความฝันก็คือความคิดตอนที่เราหลับ บางคนเนี่ย ถึงกับรื้อบ้านตนเองทิ้ง เพราะฝันว่าใต้บ้านมีสมบัติ เคยเห็นข่าวไหมโอ้โหเขาฝันว่าข้างใต้บ้านเนี่ยมีสมบัติโบราณอยู่มีทองคำมีอะไรก็ไปเอาหมอดูมาเขาเรียกหมอธรรมก็มาดูโอ้มีว่าอย่างนั้นเชื่อเกิดความเชื่อสองความเชื่อผสมกันปุ๊บมีกำลังมากขึ้นจากคนเดียวเนี่ยยังไม่มั่นใจหรอกพอเริ่มมีคนเห็นด้วยปุ๊บเพิ่มแล้วความมั่นใจเพิ่มนะโดยเฉพาะพวกหมอดูยิ่งถ้าเป็นพระเนี่ยยิ่งโอ้โหชัดเจนเลยเพราะว่าเชื่อพระเขาก็ลื้อบ้านออกขุดลงไปนั้นเจอแต่ตอไม้ร้องห่มร้องไห้ออกข่าวอยู่ครูบาเคยดูข่าวเรื่องนี้เพราะบ้าความฝันเห็นไหมพวกเราน่ะบ้าความฝันเนี่ยโดยเฉพาะวันใกล้หวยออกเนี่ยรีบไปนอนแล้วเนี่ยโดยเฉพาะคนที่อยู่ทางบ้านเนี่ยนะพวกนักบวชนี่ไม่เท่าไรหรอกคงไม่มีใครบ้าหรอกมั้งนักบวชนะหรือยังบ้าอยู่หรือยังบ้าหวยบ้าเบอร์อยู่นะถ้ายังบ้าหวยบ้าเบอร์ก็ไม่ต้องพูดเรื่องธรรมะเลิกพูดนะถ้ายังบ้าหวยบ้าเบอร์อยู่เลิกพูดเรื่องธรรมะเลยนะใช้ไม่ได้แต่ทางบ้านนี่พูดได้นะทางบ้านนี่พอใกล้วันที่1ใกล้วันที่16นี่นอนต้องรีบนอนจะได้ฝันว่าฝันมาก็ตื่นมาจดไว้ด้วยนะคนเนี้ยกลัวลืมผิดหวังก็เยอะสมหวังก็เยอะ นี่เขาเรียกว่าบ้าความฝันทีนี้พวกบ้ากับนิมิตก็มีนั่งภาวนาไปเห็นภาพต่างๆก็เชื่อเป็นตูเป็นตะมันจะต่างอะไรกับเราเชื่อความฝันมันจะต่างกันตรงไหนถ้ามีปัญญาก็ได้ประโยชน์ฟังให้ดีนะถ้ามีปัญญาย่อมได้ประโยชน์จากความฝันได้ประโยชน์จากนิมิตได้ประโยชน์จากความคิดถ้ามีปัญญาถ้าฉลาดพอนะถ้าฉลาดพอแต่ส่วนใหญ่มันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะสิส่วนใหญ่มันไม่ฉลาดพอสิเป็นตุเป็นตาเป็นล่ำเป็นสันไปสารพัดอย่างนะเพราะเราขาดสติจำไว้นะถ้ามีสติภาพต่างๆนิมิตต่างๆย่อมตั้งอยู่ไม่ได้จำไว้นะถ้ามีสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิถ้ามีสติที่เป็นสัมมาสตินิมิตต่างๆภาพต่างๆตั้งอยู่ไม่ได้ผู้ที่มีสติจึงไม่บ้าจึงไม่หลงผู้ที่หลงเพราะไม่มีสติเห็นไหมว่าสตินี้สำคัญแค่ไหนสตินี่จะเป็นสิ่งสำคัญครูบาถึงบอกว่าสตินี่แหละคือกัลยาณมิตรของจิตสติเนี่ยคือกัลยาณมิตรของจิตเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรภายในอันนี้ก็พูดเพื่อให้เป็นแนวทางของนักภาวนา
ที่จริงครูบาก็พูดไว้จนหมดแล้วพูดก็พูดเรื่องเดิมๆนะแต่มันก็สดใหม่เสมอหากพูดเรื่องการภาวนาอย่าฟังอย่างเดียวนะอย่างน้อยๆต้องฝึกนะดูโทรศัพท์มากเท่าไหร่จงฝึกให้ตัวเองให้มากเท่านั้นเอาอย่างนี้เลยดีกว่ายุคนี้นะอยากรู้ไหมว่าตัวเองฝึกมากหรือฝึกน้อยตัวเองดูโทรศัพท์มากกว่าก็แสดงว่าฝึกน้อยเอาอย่างนี้ยุคนี้มันต้องเอาอย่างนี้เพราะอะไรเพราะมันดูแต่โทรศัพท์ให้เทคนิคอีกแบบหนึ่งในคนที่ยังไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เล่นโทรศัพท์มากเท่าไหร่จงฝึกเจริญภาวนาเท่ากับตัวเองเล่นโทรศัพท์นั่นแหละอย่างน้อยๆมันต้องครึ่งต่อครึ่งเหรอวะเอาสินะถ้ามันเล่น1 ชั่วโมงต้องฝึกตัวเอง1 ชั่วโมงเอาอย่างนี้เลยจะให้มันเลิกเล่นเลยไม่ได้หรอกเพราะมันต้องสร้างเหตุอีกฝั่งนึงให้เกิดความสงบขึ้นบ้างมันถึงจะทิ้งฝั่งนี้ได้ถ้าความสงบไม่เกิดขึ้นทิ้งฝั่งนี้ไม่ได้ทิ้งฝั่งมือถือไม่ได้แน่นอน1,000,000%แต่เมื่อใดก็ตามหากความสงบเกิดขึ้นแล้วฝั่งนี้มันจะทิ้งเอง1,000,000%เหมือนกัน1,000,000%เหมือนกันเนี่ยครูบาจึงไม่ห้ามให้เล่นแต่ถ้าเราเล่นเท่าไหร่เราต้องฝึกสติฝึกสมาธิเท่านั้นเช่นกันเอาอย่างนี้เลยนะสำหรับคนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้คนที่หยุดตัวเองไม่ได้นะเพราะจิตนี่มันเสพภาพมันเสพเรื่องราวมันเสพเรื่องราวต่างๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันพอใจเรารู้ไม่ทันมันหรอกมันพอใจนะถ้าไม่มีอันนี้ให้มันดูมันก็คิดว่ามันสงบเหรอดูโทรศัพท์นะมันเสพด้วยตาไม่ได้เสพด้วยภาพในหัวเข้าใจไหมลองวางมันลงสักครั้งดูสิเอาโทรศัพท์ให้ลิงเล่นไปแย่งออกจากมือลิงมันก็ร้องอ่ะดิลองวางมันลงสักครั้งหนึ่งแล้วไปนั่งหลับตาดูไอ้สิ่งที่เราเล่นผ่านมานั่นมันจะขึ้นหมดเลยเราดูอะไรผ่านมาในนั้นในมือถือนะมันจะขึ้นมาหมดเลยเนี่ยเอาสิถ้าไม่เชื่อลองดูนะลองดูเถอะถ้าอยากได้ผลเร็วจงวางมันซะวางมันลงถ้าใช้งานมันไม่เป็นนะจงวางมันลงมีกฎระเบียบกับตัวเองมีวินัยกับตัวเองการฝึกของเราจะดีขึ้นยังผู้เฒ่าผู้แก่นี่ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะเล่นโทรศัพท์ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรือเปล่าอันนี้ก็เริ่มไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะมีคำถามไหมสักหน่อยนึงคำถามจากคุณคริสตินนะคะภาวะสภาวะจิตรวมใหญ่เห็นแสงสว่างตัดขาดขันธ์ 5เกิดขึ้นเองโดยไม่นั่งสมาธิคือวิปัสสนูไหมคะเกิดขึ้นเองเนี่ยจะมีตอนหลับสนิทถามว่าแบบเจตนาที่เราไม่ได้ฝึกพยายามทำมีไหมมีถ้าพูดถึงสภาวะแบบเมื่อกี้เนี่ยเกิดขึ้นเองโดยที่ไม่ต้องฝึกคือหลับสนิทหลับสนิทเนี่ยไม่ฝันคือไม่คิดนึกนะทิ้งกายด้วยคือไม่รู้เรื่องของกายถูกไหมไม่มีสัญญาใดๆในนั้นไม่มีความปรุงแต่งใดๆในนั้นไม่มีอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดไม่มีอะไรปรากฏในนั้นตัดขาดขันธ์ 5หรือยังนะไม่มีแม้แต่แสงสว่างไม่มีแม้แต่ความมืด
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเรียกว่าโลกียฌานหรือเรียกว่าฌานโลกีไม่ใช่โลกุตระแต่เป็นโลกียะนะแต่เป็นการพักผ่อนของจิตเช่นกันนะหลับสนิทนะจิตจะมีกำลังแต่ถ้าอยู่ดีๆโดยไม่ทำสมาธิเลยนะเกิดเป็นแสงสว่างขึ้นมาจิตทิ้งขันธ์ห้านะไม่มีทางต้องมีเหตุให้มันเกิดนะยกตัวอย่างครูบาอาจารย์บางท่านไถนาอยู่นะสมัยที่ท่านยังไม่บวชท่านไถนาไปนะจับหางไถอยู่เนี่ยควายก็เดินไปท่านก็มองดูขี้ไถมันพลิกปึ๊บปึ๊บปึ๊บตาท่านเพ่งเห็นก้อนดินที่มันพลิกไปตามไถนั้นจิตจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ดูอยู่มีความตั้งมั่นเกิดขึ้นจิตรวมนะทิ้งกายทิ้งขันธ์ยืนแข็งหน้าจางงางอยู่ตรงนั้นนะยืนเลยนิ่งยืนกึกเลยล็อกนะมันก็มีเหตุยกตัวอย่างอีกนะเรื่องเล่าของหลวงปู่ขาวมีเด็กตัวเล็กๆไปวัดเด็กบ้านนอกไม่เคยกินเงาะเห็นเงาะที่ญาติโยมเขาเอามาถวายพระอยากกินนะอยากกินหลวงปู่ขาวก็เลยบอกอยากกินเงาะบ่อยากกินเงาะไหมครับอยากครับให้นั่งหลับตานั่งสมาธินั่งหลับตาให้นึกถึงว่าเงาะไปให้นึกอย่างนี้มันก็เงาะเด็กมันอยากบอกอะไรมันก็ทำหมดมันไม่รู้หรอกว่าให้ทำอะไรแต่ถ้ามันทำแล้วมันได้กินมันก็ยอมเพราะเด็กบ้านนอกจะได้กินผลไม้เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะเงาะแรกๆก็น้ำลายมันก็ยืดนะอันนี้ครูบาเล่าตามที่ครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นหรอกแต่ท่านเล่าให้ฟังเป็นตัวอย่างนะมันก็เงาะไปน้ำลายมันก็ยืดมันอยากกินเงาะไปเงาะมาจิตมันรวมเด็กหลวงปู่ขาวก็นั่งอยู่เป็นเพื่อนจนถึงบ่ายสองนะจากตอนฉันเช้าตั้งแต่ฉันเช้านะจนถึงบ่ายสองจิตรวมอยู่ไอ้ความอยากเงาะหายไปไหนก็ไม่รู้มันมีเหตุเสมอมันมีเหตุนะยกตัวอย่างอีกนั่งฟังพระปาติโมกข์อยู่นะฟังพระปาติโมกข์กำลังสวดปาติโมกข์อยู่เนี่ยนะมีจิตจดจ่ออยู่กับเสียงสวดนั้นมีความตั้งมั่นฟังเสียงสวดนั้นนะพูดง่ายคือเพ่งเข้าไปในเสียงนั้นจดจ่อในเสียงนั้นจิตหดรวมเข้ปุ๊บเสียงปาติโมกข์ก็ไม่ได้ยินคนรอบข้างนี่หายไปหมดร่างกายที่นั่งอยู่ก็ไม่รู้สึกรับทราบอะไรนะปรากฏเป็นความสว่างไสวเกิดขึ้นมันมีเหตุในการเกิดนะอยู่ดีๆจะเกิดขึ้นไม่ได้นะมันมีเหตุทุกอย่างมีเหตุเกิดขึ้นเสมอแต่เราเพียงอาจจะยังไม่เห็นมันมั้งยังไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมาเพราะอะไรนะแต่มันมีเหตุในการเกิดเสมอนะจำไว้นะพวกนี้เรียกว่าโลกียะนะยังเป็นโลกียะฌานอยู่นะฌานใดก็ตามนะที่ยังไม่เกิดปัญญาในนั้นยังไม่เป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ยังไม่เป็นไปเพื่อเรียนรู้ทุกข์นะยังไม่เป็นไปเพื่อดับทุกข์คือเจตนายังไม่เป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ย่อมเป็นโลกียฌานนะแต่การฝึกใดก็ตามที่เป็นไปเพื่อพ้นทุกข์นะรู้ทุกข์อยู่เหนือทุกข์ได้นั่นเรียกว่าโลกุตระคือเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์คือเป็นไปเพื่ออยู่เหนือโลกไม่ได้เป็นไปเพื่ออยู่ในโลกนี้มีสักคำถามหนึ่งคำถามจากคุณออสเชี่ยวชาญนะคะขอถามครูบาว่าถ้าเราตั้งใจทำงานมีความจดจ่ออยู่กับงานถือว่าเป็นการฝึกจิตได้ไหมครับการจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เรียกว่าการฝึกสมาธิได้
นะเหมือนที่ครูบาพูดเมื่อกี้แหละถ้าเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์จึงเป็นโลกุตละถ้าไม่ได้เป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ก็เป็นโลกียะในการฝึกใดก็ตาม เป้าหมาย ถ้าไม่ได้เป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ย่อมเป็นโลกียะนะเราจดจ่ออยู่กับการงานนะก็เป็นโลกียะแต่ก็ดีนะมีสมาธิในการทำงานดี โจรก็มีสมาธิในการปล้นเห็นไหมนี่เรียกว่าโลกียะนะแมวก็มีสมาธิในการคุบหนูจับหนู โจรก็มีสมาธิในการปล้นในการวางแผน ที่จะเอาทรัพย์เขามา พวกนี้เป็นโลกียะนะถามว่ามีสมาธิไหมมีแต่เป็นโลกียะมีสติไหมมีแต่เป็นโลกียะไม่ใช่โลกุตละนะโลกุตละต้องแบ่งตรงที่ว่าเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์เป็นไปเพื่อความไม่เกิดนะความไม่เกิดขึ้นนะของสภาวะธรรมทั้งปวงนะของกิเลสทั้งปวงนะเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์นะให้จับหลักนี้ไว้นะตรวจสอบได้เลยว่าอะไรเป็นโลกียะหรือเป็นโลกุตละนะวันนี้ก็สมควรเก็บเวลาพอ